สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านสเปนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านมีวิธีการจับจีบขนมกะหรี่ปั๊บมาฝากค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ